เคยเห็นแผนที่เส้นทางพายุเฮอริเคนหรือใต้ฝุ่นกันไหมคะ แบบที่เป็นเส้นสปาเกตตี้พันกันยุ่งๆเต็มมหาสมุทรไปหมดนะคะ ใช่ครับแบบนั้นเลยแต่ถ้าซูมออกมาดูทั้งโลกดีๆจะมีจุดหนึ่งที่น่าสงสัยมากๆอยู่จุดหนึ่งครับตรงกลางโลกพอดีมีช่องว่างยาวๆเหมือนเป็นเขตปลอดพายุเลยนั่นล่ะค่ะเส้นศูนย์สูตรแล้วคำถามคือทำไมไม่เคยมีพายุหมุนเขตร้อนลูกไหนข้ามเส้นศูนย์สูตรได้สำเร็จเลยมันมีกำแพงล่องหนกันอยู่หรือเปล่าวันนี้เราจะมาชวนกันไขปริศนานี้ครับว่าโลกเรามีอะไรซ่อนอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรถึงได้กันพายุไว้ได้ทุกลูกสปอย1 บรรทัดก่อนเลยค่ะวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกมีระบบป้องกัน3 ชั้นที่ทำให้พายุข้ามไม่ได้จริงๆฟังดูเหมือนหนังไซไฟมาก ก่อนจะคุยเรื่องกำแพงเราขอพาคุณผู้ฟังดูภาพใหญ่ก่อนครับบนโลกเรามีพายุหมุนเขตร้อนหลายชื่อแถวอเมริกาเรียกเฮอริเคนแถวเอเชียเรียกไทฟูนแถวมหาสมุทรอินเดียเรียกไซโคลนแต่ตัวมันคือระบบเดียวกันหลักๆ คือพายุพวกนี้จะเกิดแถวลัติจูดประมาณ 5-30 องศาทั้งเหนือทั้งใต้ แล้วถ้าดูเส้นทางย้อนหลังหลาย10 ปี จะเห็นเลยว่ามันวิ่งเล่นอยู่แต่ในซีกโลกของตัวเอง แต่ไม่มีลูกไหนเดินข้ามจากเหนือไปใต้ หรือจากใต้ไปเหนือเลย พื้นที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเองก็แปลกนะครับนักอุตุนิยมวิทยาเรียกแถบนี้ว่าโดดรัมส์หรือเขตลมสงบไม่ใช่แค่ลมสงบนะแต่เป็นเขตปลอดพายุหมุนเขตร้อนอีกด้วยฟังดูเหมือนโลกตั้งเขตกั้นไว้กลางดวงดาวเลยเนอะแต่จริงๆแล้วกำแพงนี้ไม่ใช่ของวิเศษจากแฟนตาซีแต่มันคือผลรวมของกฎฟิสิกส์ล้วนๆค่ะชั้นแรกสุดเรียกว่าอุปสรรคด้านการกำเนิด Genesis Barrier ครับพูดง่ายๆคือพายุหมุนเขตร้อนถือกำเนิดที่เส้นศูนย์สูตรไม่ได้ตั้งแต่แรกทั้งที่เส้นศูนย์สูตรก็น่าจะร้อนที่สุดน้ำทะเลอุ่นสุดฟังดูเหมือนเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเลยใช่ไหมคะใช่ครับเรื่องอุณหภูมิน้ำทะเลนี่ผ่านสบายเพราะข้อแรกของส่วนผสมพายุคือผิวน้ำทะเลต้องอุ่นกว่า 26.5 องศาและอุ่นลึกลงไปอย่างน้อยราว 50 เมตรอันนี้แถวศูนย์สูตรมีเหลือเฟือแต่พายุไม่ได้ต้องการแค่เชื้อเพลิงมันยังต้องการแรงปั่นด้วยแรงปั่นนี่คืออะไรคะคนไปยืนหมุนให้ ถ้าพายุจ้างคนไปหมุนได้ก็คมง่ายครับแต่ในโลกจริงคนที่ปั่นให้พายุคือสิ่งที่เรียกว่าแรงโคริโอลิสฟอร์สตัวนี้คือแรงลึกลับที่ชอบโผล่ในหนังอวกาศประมาณนั้นครับแต่มันไม่ใช่แรงจริงๆแบบแรงผลักดันจากอะไรสักอย่างมันคือแรงเสมือนที่เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองหน้าที่ของมันคือเบี่ยงทิศทางลมที่กำลังไหลเข้าหาศูนย์กลางความกดอากาศต่ำให้กลายเป็นลมหมุนวนรอบๆแทนซีกโลกเหนือลมจะถูกเบี่ยงไปทางขวาพายุหมุนทวนเข็มนาฬิกาซีกโลกใต้ลมจะถูกเบี่ยงไปทางซ้ายพายุหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือถ้าไม่มีแรงโคริโอลิสลมจะพุ่งเข้าไปอัดตรงกลางอย่างเดียวไม่ยอมหมุนสวยๆใช่ไหมคะใช่เลยครับแล้วปัญหาคือที่เส้นศูนย์สูตรลัติจูด0 องศาถ้าเอาไปเสียบในสมการของโคริโอลิสค่าไซน์0เท่ากับ0แรงโคริโอลิสเท่ากับ0เป๊ะแปลว่าแถวเส้นศูนย์สูตรไม่มีคนหมุนให้พายุเลยใช่ครับไม่มีแรงปั่นให้ระบบหมุนผลคือถ้ามีหย่อมความกดอากาศต่ำลองพยายามจะเกิดขึ้นตรงนั้นอากาศรอบๆจะพุ่งตรงเข้าไปถมหย่อมนั้นให้เต็มความกดอากาศต่ำก็จะถูกอุดหายไปอย่างรวดเร็วเปรียบเทียบแบบบ้านๆก็เหมือนพยายามก่อกองไฟแต่มีคนเป่าลมใส่จุดไฟตลอดเวลาไฟยังไม่ทันลุกก็ดับไปก่อนทุกทีใช่ครับพายุเลยจัดระเบียบตัวเองเป็นวงหมุนไม่ได้ที่เส้นศูนย์สูตรนี่คือกำแพงด่านแรกเกิดไม่ได้ตั้งแต่ยังไม่ทันโตโอเคด่านแรกคือเกิดไม่ได้แต่สมมุติว่าพายุเริ่มเกิดแถว5 องศาเหนือแล้วนะคะทำไมมันถึงไม่ลองไหลลงใต้ไปข้ามเส้นศูนย์สูตรดูบ้างนี่คือกำแพงชั้นที่ 2อุปสรรคด้านการเคลื่อนที่ steering barrier ครับแม่ธรรมชาติแอบซ่อนระบบบังคับทิศทางอัตโนมัติไว้ในตัวพายุเองฟังดูเหมือนพายุมีเซ็นเซอร์หนีอันตรายเลยนะคะ จริงๆโคตรคล้ายครับกลไกนี้เรียกว่าเบต้าเอฟเฟกต์
อธิบายแบบง่ายที่สุดคือค่าแรงโคริโอลิสไม่เท่ากันเมื่อคุณขยับขึ้นลงตามลัติจูดยิ่งเข้าใกล้ขั้วโลกแรงโคริโอลิสยิ่งแรงยิ่งเข้าใกล้เส้นศูนย์สูตรแรงโคริโอลิสยิ่งอ่อน แล้วมันกระทบพายุยังไงคะ ในตัวพายุที่หมุนแรงๆมวลอากาศด้านที่ใกล้ขั้วโลกกว่าจะเจอแรงโคริโอลิสมากกว่าอีกด้านที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรกว่าความเหลื่อมนี้จะทำให้เกิดความไม่สมดุลเล็กๆภายในระบบความไม่สมดุลนี้จะสร้างกระแสวนคู่ขึ้นในพายุแล้วกระแสลมที่ผลักทั้งระบบพายุให้เคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันผลสุดท้ายคือซีกโลกเหนือพายุจะเคลื่อนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือซีกโลกใต้ไปทางตะวันตกเฉียงใต้แปลภาษาคนก็คือพายุมีสัญชาตญาณหนีออกจากเส้นศูนย์สูตรโดยอัตโนมัติงั้นคือต่อให้ลมระดับใหญ่พาไปทางไหนแต่ตัวพายุเองก็จะค่อยๆเบี่ยงให้ตัวเองห่างศูนย์สูตรขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีใช่ครับพอเอาสถิติทั้งหมดมาดูเลยเห็นชัดมากว่าพายุที่เกิดใกล้เส้นศูนย์สูตรส่วนใหญ่ไม่ได้วิ่งเข้าหามันแต่วิ่งหนีออกจากมันกำแพงด่านที่2เลยคือไม่มีใครอยากเข้าใกล้ศูนย์สูตรแต่แรกนั่นเองฟังมา2ด่านแล้วด่านแรกเกิดไม่ได้ด่าน2ต่อให้เกิดแล้วก็หนีแต่ถ้าโลกอยากเล่นโหมดฮาร์ดคอร์กว่านั้นล่ะคะสมมุติว่ามีกระแสลมแปลกๆรุนแรงมากบังคับดันพายุให้ดิ่งเข้าเส้นศูนย์สูตรตรงๆเลยนี่คือสถานการณ์สมมุติที่นักวิทยาศาสตร์ลองเอาไปใส่แบบจำลองคอมพิวเตอร์ดูครับแล้วก็ไปเจอกับกำแพงชั้นที่3กลไกทำลายตัวเอง Dynamic Barrier แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วค่ะ พอพายุถูกลากเข้าใกล้เส้นศูนย์สูตรมากขึ้นเรื่อยๆค่าแรงโคริโอลิสลดลงเรื่อยๆจนเกือบเป็นศูนย์ระบบสมดุลแรงที่เคยประคองพายุเอาไว้ก็เริ่มพังพายุเลยพยายามดิ้นรนเพื่อรักษาตัวเองแต่การดิ้นครั้งนี้กลายเป็นจุดตายตัวเองแทนครับกระแสลมไหลเข้าไหลออกของพายุจะยิ่งแรงขึ้นลึกขึ้นทำให้เกิดกระแสลมจมตัวแรงผิดปกติบริเวณขอบพายุกระแสลมจมนี้ก็ทำตัวเหมือนเครื่องดูดฝุ่นดึงอากาศเย็นแห้งจากชั้นบรรยากาศด้านบนลงไปป้อนเข้าสู่ระบบของพายุแต่พายุต้องการอากาศอุ่นชื้นเพื่อให้แม่ฝนเดือดๆทำงานใช่ไหมคะงั้นอากาศแห้งเย็นคือศัตรูใช่ครับเป็นเหมือนยาพิษเลยเพราะมันจะเข้าไปทำลายแกนอุ่นหรือวอร์มคอร์ซึ่งเป็นหัวใจของเครื่องยนต์พายุหมุนเขตร้อนพอแกนอุ่นโดนทำลายกระบวนการพาความร้อน convection ดับพายุหมดพลังหมุนช้าลงระเบียบโครงสร้างแตกสลายตัวอย่างรวดเร็วสรุปคือถ้าพายุถูกฝืนเข้าไปใกล้เส้นศูนย์สูตรมากๆมันจะเข้าสู่โหมดกดปุ่มทำลายตัวเองแบบไม่รู้ตัวใช่เลยครับกำแพงชั้นที่3จึงเป็นด่านสุดท้ายที่ทำให้พายุไม่มีทางรอดเข้าไปที่ศูนย์สูตรแล้วโผล่ออกอีกซีกโลกแบบเท่ๆได้ฟังดูเหมือนกฎเหล็กเป๊ะๆเลยค่ะแต่ในโลกวิทยาศาสตร์เวลาเราบอกว่าไม่มีทางก็มักจะมีเคสแปลกๆมาแย่กฎใช่ไหมคะ แน่นอนครับว่า นักวิทยาศาสตร์ก็ไปขุดเคสในประวัติศาสตร์พายุเจออยู่2กรณีที่คนชอบเอามาถกกันว่านี่ไงเกือบข้ามแล้วแต่สรุปคือยิ่งดูละเอียดยิ่งพิสูจน์ว่ากฎ3ชั้นนี้แข็งแกร่งกว่าเดิมปี 2001 มีพายุชื่อวาเมถูกบันทึกว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่ก่อตัวใกล้เส้นศูนย์สูตรที่สุดเท่าที่เคยมีมาประมาณ 1.5 องศาเหนือเองครับเอ้าแบบนี้ไม่สวนกฎด่านที่1เหรอคะที่บอกว่าเกิดได้ต้องห่างอย่างน้อย5องศาขึ้นไปถ้าดูผิวเผินเหมือนสวนกฎครับแต่พอขุดลึกลงไปนักวิทยาศาสตร์พบว่าวาเมแทบไม่ได้อาศัยแรงโคริโอลิสแบบปกติเลยมันเกิดจากสถานการณ์หายากมากๆลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแรงผิดปกติไหลลงมาบริเวณทะเลจีนใต้แล้วถูกบีบอัดด้วยภูมิประเทศแคบๆระหว่างปลายแหลมมาลายูกับเกาะบอร์เนียวกลายเป็นการปั่นลมแบบเฉพาะทางภูมิประเทศเอาไว้เป็นเคสโกงระบบของธรรมชาติเลยก็ได้มีการประเมินไว้ว่าเหตุการณ์แบบวาเมอาจจะเกิดแค่1ครั้งในรอบ100 ถึง 400 ปีแปลว่าถ้าไม่มีความบังเอิญแรงขนาดนี้พายุก็ยังเกิดไม่ได้ใกล้ศูนย์สูตรตามเดิมใช่ครับวาเมเลยไม่ได้หักกฎแต่มันยิ่งเน้นให้เห็นว่าปกติแล้วคุณไม่มีทางทำแบบนี้ได้ถ้าไม่ใช้กลไกพิเศษสุดๆอีกเหตุการณ์
การคือไซโคลนอาร์กนีปี 2004 คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ตอนโตเต็มที่ แต่คือตัวอ่อนของมันหรือหย่อมความกดอากาศต่ำตอนเริ่มต้น มีรายงานว่าศูนย์ต่ำนี้แก่งลงไปแตะประมาณ 0.5 องศาใต้เส้นศูนย์สูตรชั่วคราว โห นี่คือเกือบข้ามเส้นจริงๆแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่ประเด็นที่สำคัญมากคือ ตอนที่มันอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตร มันยังหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาอยู่ คือหมุนแบบซีกโลกเหนือ ทั้งที่ตัวมันอยู่ในซีกโลกใต้ ซึ่งตามธรรมชาติของซีกโลกใต้ พายุหมุนต้องตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะ งั้นนี่คือหมุนส่วนฟิสิกส์ตัวเองเลย ใช่ครับ ผลคือมันไม่สามารถพัฒนาเป็นพายุหมุนที่แข็งแรงขึ้นได้เลยในฝั่งใต้ เหมือนอยู่ในดินแดนที่ฟิสิกส์ไม่สนับสนุนมัน จนกระทั่งมันเคลื่อนกลับขึ้นเหนือมาในซีกโลกเดิม ที่แรงโคริโอลิสเข้าข้างทิศการหมุนของมันถึงค่อยๆเสริมกำลังตัวเองกลายเป็นอาร์กนีตัวจริงได้ เคสนี้เลยเหมือนการทดลองตามธรรมชาติที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ถึงคุณจะแวบข้ามเส้นไปได้ชั่วคราว แต่คุณอยู่ไม่ได้โตไม่ได้ถ้าฟิสิกส์ของซีกโลกนั้นไม่เข้าข้างคุณ ใช่ครับ สรุปคือ 2 เคสนี้ไม่ได้หักล้างกำแพง 3 ชั้น แต่กลับทำหน้าที่เป็นตัวอย่างโชว์กฎให้เห็นชัดขึ้นด้วยซ้ำ ฟังดูโลกเราดูดราม่าดีนะคะ แบบข้ามเส้นไม่ได้หรอกจ้าฉันกันไว้3ชั้น แต่อีกคำถามหนึ่งที่คนชอบถามกันคือ ในยุคที่เราพูดถึง climate change ตลอดเวลา ทะเลร้อนขึ้น พายุน่าจะแรงขึ้นแบบนี้ กำแพงเส้นศูนย์สูตรจะยังอยู่ไหม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็ถามกันแบบนี้เลยค่ะคำตอบตอนนี้คือ โลกร้อนอาจทำให้พายุหมุนเขตร้อนแรงขึ้น แถบที่เหมาะกับการเกิดพายุขยายหรือขยับนิดหน่อย แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้คือกฎฟิสิกส์พื้นฐานของการหมุนของโลก และความจริงที่ว่าแรงโคริโอลิสเท่ากับ0ที่เส้นศูนย์สูตรเสมอ แปลว่าต่อให้ยุคหน้าเราต้องรับมือกับพายุโหดขึ้น แต่กำแพงเส้นศูนย์สูตรก็ยังยืนหนึ่งเหมือนเดิม ใช่ค่ะ ในโลกที่อะไรๆก็ดูเปลี่ยนเร็วไปหมด อย่างน้อยก็ยังมีกำแพงล่องหนกลางโลกที่เกิดจากสมการฟิสิกส์ยืนอยู่เงียบๆแบบไม่แคร์ดราม่า ฟังดูเท่ดีนะครับ คือมนุษย์เรายังก่อกำแพงเองแล้วเถียงกันว่าจะรื้อไม่รื้อ แต่โลกสร้างกำแพงทีเดียว พายุหมุนทั้งโลกยังต้องยอมแพ้ สรุปให้แบบสั้นๆอีกครั้งครับว่าทำไมพายุหมุนเขตร้อนไม่เคยข้ามเส้นศูนย์สูตรได้สำเร็จ 1. กำแพงการกำเนิดทำให้ขาดแรงโคริโอลิสอากาศไหลเข้าไปถมศูนย์กลางหย่อมความกดอากาศต่ำเลยดับตั้งแต่ยังไม่ทันเป็นพายุ 2. กำแพงการเคลื่อนที่เบต้าเอฟเฟกต์ทำให้พายุเบี่ยงหนีออกจากเส้นศูนย์สูตรโดยอัตโนมัติ 3. กำแพงโครงสร้างทำลายตัวเอง ถ้าฝืนเข้าใกล้เกินไป โครงสร้างภายในจะดึงอากาศแห้งเย็นเข้ามาทำลายแกนอุ่นของพายุ สุดท้ายพายุก็ฆ่าตัวเองก่อนจะข้ามได้ บวกกับ 2 เคสพิเศษ 1. วาเมย์ที่เกิดใกล้ศูนย์สูตรได้เพราะสถานการณ์หายากสุดๆ ไม่ใช่เคสมาตรฐาน 2. อักนีที่ตัวอ่อนแวบลงใต้แป๊บเดียว แต่โตต่อไม่ได้จนต้องกลับขึ้นเหนือ รวมกันแล้วเลยกลายเป็นกฎไม่เป็นทางการของโลกเราว่า ไม่เคยมีพายุหมุนเขตร้อนลูกไหนข้ามเส้นศูนย์สูตรได้สำเร็จ ไม่ใช่เพราะโลกใจร้าย แต่เพราะฟิสิกส์ไม่อนุญาตตั้งแต่ระดับสมการ ฟังดูโรแมนติกยังไงไม่รู้ค่ะ เส้นบางๆกลางโลกที่พายุก็ข้ามไม่ได้ แต่เครื่องบินเราบินผ่านทุกวัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป